ฮัลโหลสวัสดีค่ะเดวี่นะคะ วันนี้มาพร้อมกับแตนสมุดสเก็ตเล่มใหม่นะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับน้องสมุดสเก็ตเล่มใหม่ของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะมาร่วมในสมุดสเก็ตเล่มใหม่นี้ด้วย ก็วันนี้มาเปิดอินโทรแปลกนิดนึงนะ ลองถ่ายพูดเปิดอะไรแบบนี้บ้าง ซึ่งชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยจ้า โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ก็มาหน้าแรกเนี่ยมันจะมีที่ให้เขียนวิธีการติดต่อของเราอะไรอย่างนี้ในกรณีที่สมุดหายนะคะ แล้วก็มีคนเจออะไรอย่างนี้เขาก็จะได้ติดต่อเราได้เนาะก็เดี๋ยวหน้านี้ค่อยมาเขียนละกันในส่วนของหน้าแรกปกติเราจะชอบเว้นหน้าเปล่าให้มันดูสะอาดตานะคะ ก็เล่มนี้ก็จะทำแบบนั้นเช่นเดียวกันค่ะข้ามมาหน้านี้เลยเดี๋ยวนะยังไม่ได้หยิบอุปกรณ์เดี๋ยวไปหยิบอุปกรณ์ก่อนโอเคเริ่มแรกมาเราจะเริ่มด้วยการสเก็ตจากดินสอสีชมพูนะจ๊ะรูปแรกก็ยังไม่ได้คิดอะไรมากนะคะแค่ว่าสิ่งที่เต็งถนัดแหละคือใบหน้าของคนในนี้พอมันเป็นหน้าแรกในสมุดสเก็ตเล่มใหม่อะแล้วก็เข้าใจแล้วว่ามันจะมีความกดดันใช่ไหมว่าแบบอยากจะทำให้มันออกมาสวยออกมาดูดีอะไรอย่างนี้ซึ่งจริงๆว่าฉันรู้สึกว่ารูปนี้มันไม่สวยละเพราะฉะนั้นเราจะมาเข้าสู่ทริปนัมเบอร์วันของเรานะคะนั่นก็คือการสคิปหน้าแรกแล้วก็ไปวาดหน้าต่อไปแทนภาพก็เดี๋ยวอีที่ล่างไปเมื่อกี้เดี๋ยวจะไปลบแล้วกันเพราะว่าหน้าแรกแล้วก็แหมเราก็อยากให้มันออกมาสวยแหละจริงป่ะเปิดมาหน้าแรกเห็นสวยๆอะไรเงี้ยซึ่งเมื่อกี้เพราะว่าเรารู้สึกว่าอยู่ดีมือเริ่มเกร็งว่ะเลยไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะหน้าแรกหรือว่าเป็นเพราะเราอัดคลิปไปแล้วก็วาดไปแล้วก็กังวลไปว่าที่อัดไปมันโฟกัสปะวะอะไรเงี้ย แต่เป็นว่าถ้าเกิดว่าเราเกรงที่จะวาดหน้าแรกนะคะก็แล้วก็ข้ามมาหน้าสองก็ได้ถูกไหมไม่ได้มีคนกำหนดอะไรไว้ซะหน่อยว่าการวาดในสมุดสเก็ตจะต้องวาดตั้งแต่หน้าหนึ่งไปถึงหน้า100เท่านั้นอะไรอย่างนี้เราจะสกิปไปวาดหน้าที่100ก่อนก็ได้นะคะไม่มีผู้ใดว่าเราเพราะไม่มีผู้ใดรู้แต่ว่าตอนนี้พวกเธอรู้แล้วเพราะว่าฉันสกิปตุ้งๆในกล้องเลยนะจ๊ะ โอเค อันนี้แอบแปลงร่างมานะคะให้เสร็จเรียบร้อย แล้วก็มีสมุดมาล้อข้างหลังด้วยนิดนึงนะ เพราะว่ามันจะได้หน้ากระดาษมันจะได้เท่ากันนะเนาะก็มีความดีขึ้นจากสเก็ตแรกเยอะเลยนะจ๊ะ ต่อไปเราอาจจะชอบใช้ปากกาสีแดง ในระหว่างนี้เราจะมาพูดถึงสมุดสเก็ตเล่มนี้ให้ฟังกันนะคะ อันนี้จะมีความเป็นมินิรีวิวเบาๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเล่ารายละเอียดเกี่ยวกับสมุดสเก็ตเล่มนี้ให้ฟังกัน อย่างแรกเลยอีดูสเก็ตบุ๊กเนี่ยนางมีความพิเศษในหลายๆเรื่องกับเรามากเลยนะ อย่างแรกเลยคือเรื่องราคาค่ะ คือนางผู้นี้มีราคา 16.75 เหรียญดอลลาร์นะคะ ซึ่งพอมันรวมค่าแท็กค่าส่งนั่นเนี่ยกลายเป็นว่าเล่มนี้สำหรับเราคือ23 ดอลลาร์ ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็เรา690 บาท my god คือเราไม่รู้ว่าปกติราคามาตรฐานของสมุดสเก็ตทั่วไปมันเท่าไหร่นะ แต่คือเล่มเนี้ยเราถือว่าเป็นสมุดสเก็ตที่แพงที่สุดที่เราเคยใช้กันเลยทีเดียวไม่เคยใช้สมุดสเก็ตอะไรแพงเท่านี้มาก่อน แล้วคือสมุดสเก็ตเล่มเนี้ยมันจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสทุกคน ซึ่งทางแบรนด์เขาก็โฆษณาเอาไว้ว่ามันจะเป็นขนาดแบบว่าเหมาะกับการถ่ายลง IG อะไรอย่างนี้ มันก็มีความตอบโจทย์คนที่ชอบวาดรูปแล้วก็โพสต์ลง IG ต่างๆนานาเนาะ แล้วก็กระดาษของสมุดเล่มนี้นะคะเนี่ยหลังจากที่ว่ามาสักพักหนึ่งแล้วอะก็บอกได้เลยว่าแค่จับอะจริงๆก็รู้สึกแล้วว่าพวกปากกาหมึก brush pen อะไรอย่างเงี้ยได้แน่นอนคือกระดาษมันมีความแบบมีเนื้อมีหนังอะอธิบายไงดีวะคือมันมีความหนาแหละเนื้อกระดาษเป็นสีขาวแบบเรียบ
จำนวนหน้าก็เยอะใช้ได้เลยทีเดียวไปดูในเว็บมาเขาบอกว่ามันหนา180 กรัมนะจ๊ะแล้วก็พวกลิงก์ข้อมูลที่เกี่ยวกับสมุดสเก็ตเล่มนี้เราจะใส่ไว้ให้ใต้ description ข้างล่างนะคะก็เข้าไปดูกันได้โอ้โหคือตอนเนี้ยเราพูดถึงสมุดอันเนี้ยยังก็เขาจ้างมารีวิวเธอก็ไม่ได้โดนจ้างมาแต่อย่างใดนะคะแม้จะอยากให้โดนจ้างอยู่ก็ตามแต่คือเราอะไปตามสมุดเล่มนี้มาเพราะว่าเราเห็นยูทูบเบอร์อาร์ติสต์ฝรั่งเขาใช้แหละก็เลยอยากจะลองใช้บ้างอะไรอย่างงี้ก็เลยสั่งซื้อมามั่งจริงๆอะแอบสั่งมาดองตั้งแต่ช่วงคริสต์มาสแล้วเว้ยช่วงคริสต์มาสปีใหม่อะไรเงี้ยซื้อมาเป็นของขวัญให้ตัวเองนะคะแต่ว่ายังไม่ได้วาดในเล่มนี้สักทีเพราะว่าอยากจะมาวาดพร้อมๆกับทุกคนอะไรอย่างนี้ก็เราไม่รู้ว่ามันมีขายที่ไทยหรือว่าสั่งซื้อแล้วไปส่งไปที่ไทยได้ไหมคือ I have no idea สุดๆในเรื่องนี้นะก็ลองไปเซิร์ชหากันเอาเองแล้วกันนะคะต่อไปเราจะใช้เจ้านี่ดินสอสีแดงนะคะเราจะมาใช้เติมพวกแบบเขาเรียกว่าอะไรเดียเขาเรียกอะไรวะนึกคำแบบพวกแบบแก้มความแบบความบลัชออนความลิปสติกอะไรเงี้ยไม่จู่ๆก็นึกคำไม่ออกแต่นั่นแหละเอาว่าเติมแก้มกับบลัชออนนะคะซึ่งเราใช้เป็นเส้นดินสอสีแดงของ Pentel นะคะแล้วแบบอันเนี้ยเราอยากจะพูดถึงมากเลยคือถ้าดินสอสีชมพูเมื่อกี้ก่อนหน้านี้ที่เราล่าอันแรกอะเราใช้ของ Pilot ใช่ปะใน Eno Color อะซึ่งเราเคยเห็นรีวิวในไทยเว้ยเมื่อนานมาละรีวิวว่าแบบของ Pilot อะดีกว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่าของ Pentel ใช้แล้วมันลบไม่ค่อยออกแต่ว่าเราอะคนพบว่าเราชอบใช้ของ Pentel ในส่วนของแบบการลงบลัชลงลิปอะไรอย่างนี้มากเลยนะแต่ว่าใช้ Eno ในการล่างเก็ตไหมคืออันเนี้ยเป็นของ Pilot Eno ถูกปะอันเนี้ยใช้สเก็ตแล้วว่ามันเหมาะกับการสเก็ตเพราะมันลบง่ายส่วนอันเนี้ยแล้วมันเหมาะกับการที่มาเติมปากเติมลิปเติมแบบเขาเรียกอะไรดีอะอารมณ์เหมือนใช้เป็นสีไม้ทุกคนคือเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูคือพอเราระบายแก้มระบายอะไรอย่างนี้เสร็จใช่ปะเราอยากจะลบซึ่งเนี่ยพอลบอะเส้นล่างด้วยดินสอสีชมพูของเราอะมันก็จะออกไปค่อนข้างสะอาดมากในขณะที่ด้วยความที่ว่าใช้ดินสอของ Pentel อะมันเขาเรียกอะไรเนี่ยติดทนมากกว่ามันก็จะมีความแบบทำให้ปากมันดูระเรื่อแล้วเราก็มาเขาเรียกอะไรเพิ่มเลเยอร์ให้กับการเชดดิ้งปากได้หรือว่าการเพิ่มสีให้กับจมูกกับแก้มอะไรอย่างเงี้ยคือใช้ทั้ง Pilot Eno Color นะคะแล้วก็ใช้ทั้ง Pentel เลยนะในส่วนของไส้ดินสอนี่คือทั้งหมดที่ทำไปไม่รู้ว่ากล้องมันจับเห็นหรือเปล่านะเพราะว่ามันเป็นดีเทลอะไรที่เล็กน้อยมากเลยอะแบบต้องมาดูในสมุดเล่มจริงอาจจะเห็นได้ชัดกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แจ้ในเหมือนกันโอเคเสร็จไปกับรูปแรกของสมุดเล่มนี้แล้วนะคะก็ดูดีกว่าที่สเก็ตเล่นอันแรกเยอะเลยนะเดี๋ยวสเก็ตเพิ่มอีก 2-3 รูปแล้วกันทางด้านนี้แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาคิดอีกทีว่าจะลงสีไหมเนาะตอนนั้นคือเราเรียนรู้อย่างหนึ่งจากการอัดคลิปว่าในสมุดสเก็ตนี้ว่าเราอะวาดไปพูดไปไม่ได้หรือเว้ยคือมันจะว่ายังไงเดี๋ยวไม่เชิงขนาดนั้นอะแต่เรารู้สึกว่าการอัดคลิปวาดอะมันไม่เหมือนกับการไลฟ์สตรีมมั้งเหมือนพอเราอัดเป็นคลิปใช่ปะเราต้องมากังวลว่าเฮ้ยแบบภาพจะอยู่ในเฟรมหรือเปล่าเราเรคคอร์ดอยู่หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยเผลอแบบวาดไปแล้วไม่ได้กดอัดหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยหัวเรามัน
บังจอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่แบบในไลฟ์สตรีมมันพลาดก็คือพลาดอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรก็แก้ซะเดี๋ยวนั้น แต่ว่าเหมือนถ้าเกิดอัดเป็นคลิปถ้าเกิดว่าเราเผลอเอาหัวมาบังระหว่างวาดอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้วไงอัดใหม่มันก็ไม่ใช่การวาดรูปเดิมอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมแล้วก็อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเป็นปัญหามากเลยกับการวาดไปแล้วก็พูดไปอ่ะคือเราจะมีอาการพูดด้วยน้ำเสียงโมโนโทนโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะว่าเหมือนสมาธิก็โฟกัสกับการวาดรูปอะไรอย่างงี้ใช่ปะก็ไม่มีความสามารถโฟกัสกับการพูดเองได้ดีเท่าที่ควรอะไรอย่างงี้เลยทำให้เหมือนพูดด้วยน้ำเสียงโมโนโทนแบบนี้มาประมาณครึ่งคลิปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในคลิปต่อไปถ้าเกิดมีนะเกี่ยวกับวาดรูปในสมุดสเก็ตเนี่ยอาจจะวาดแล้วก็พอสพูดนะคะแล้วก็ค่อยวาดอะไรอย่างนี้อาจจะได้เห็นคลิปในสไตล์นั้นแทนเพราะว่าดิฉันไม่สามารถวาดไปแล้วก็มีความคึกคักไปด้วยได้จีมีอย่างที่ไม่ค่อยชอบเกี่ยวกับไส้ดินสอสีชมพูของไพลอตเลยอะคือไส้มันหักในง่ายมากเลยทุกคน คือเนี่ยมันจะชอบหักอย่างเงี้ยข้างในเว้ยแล้วอัดคลิปว่าทั้งหมดมันเนี่ยดูดิเนี่ยคือถ้าเกิดเอามาต่อกันมันก็ได้ความยาวเกือบแท่งหนึ่งแล้วอะเสียดายไหมอะไหนพูดดูดิคือมันลบง่ายนะแต่ก็ไม่ชอบที่มันหักง่ายเหมือนกันนะเปลืองอะฮัลโหลเย่ร่างเต็ม2 หน้าแล้วนะคะต่อไปเรากะว่าจะลองลงสีภาพนี้ดูเดี๋ยวจะลองใช้ทั้งมาร์กเกอร์ทั้งสีน้ำหรืออุปกรณ์ที่เราใช้ลงสีประจำอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วกันเพื่อเป็นการเทสด้วยว่ามันเวิร์กกับอุปกรณ์ที่เรามีไหมอะไรอย่างงี้นะคะแบบว่าใช้โคปิกแล้วมันจะทะลุไปอีกหน้านึงไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวจะขอลองเทคนิคใหม่ที่ไม่เคยทำเหมือนกันละกันก็คือเราจะลองใช้ดินสอสีแดงเนี่ยในการเชดดิ้งเงาไปก่อนซึ่งปกติดิฉันก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะเธอแต่คิดว่ามันน่าจะออกมาดีนะไม่อยากจะลองใช้โคปิกในการลงผิวอะก็เดี๋ยวเราจะมาลองเทสด้วยเนาะว่ามันจะทะลุไปอีกด้านหนึ่งหรือเปล่าแต่ทีนี้เนี่ยเพื่อเซฟตี้ เพราะว่าไม่อยากให้มันทะลุมาถึงหน้านี้นะคือหน้านี้ยังพอโอเคแต่ไม่อยากให้ทะลุมาถึงหน้านี้ก็เดี๋ยวจะเอากระดาษมาขั้นไว้หน่อยละกันนะบอกตามตรงว่าปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้โคปิกลงสีนะคะจริงๆแล้วก็ลงโคปิกไม่ค่อยเป็นหรอกก็ทูๆไทยๆพอจริงๆไม่อยากจะพูดว่าลงโคปิกไม่ค่อยเป็นต้องเรียกว่าไม่เป็นเลยดีกว่าเพราะปกติก็ไม่ค่อยได้ใช้ว่ะมันคิดดูแล้วหมึกแห้งหมดแล้วเนี่ยโอเคก็สีอ่อนมากนะคะ ในกล้องแทบไม่เห็นต่อไปจะลองผมด้วยสีน้ำโอเคลองไม่ได้ระบายสีน้ำนานรู้สึกสีบนคู่กันมันจะเยอะไปนิดนึงไม่นิดอะมากเลยอะแถมอ่อนด้วยโอ้ my god สีฟ้านี้ก็อ่อนมากสิเหลือเกินนะคะโอ้ my god ยังสวยๆตอนสเก็ตอยู่เลยนะคะก็ลงสีเท่านั้นแหละเละลืมวิธีลงสีน้ำไปแล้วเดี๋ยวต้องมาลื้อฟื้นแล้วอ่ะแหมก็จุดประสงค์ของภาพมันไม่ได้อยู่ที่การลงสีให้สวยงามมันอยู่ที่เราวาดรูปในสมุดสเก็ตเล่มใหม่ใช่ไหมเราต้องมีความแบบรีแลกซ์อะไรอย่างนี้
ประเด็นการฝึกสีน้ำเราก็ค่อยมาฝึกใหม่ก็ได้อะไรอย่างงี้ พยายามพูดให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นโอเคเดี๋ยวรอสีน้ำแห้งแป๊บหนึ่งแล้วก็มาเก็บรายละเอียดต่อแล้วก็น่าจะจบคลิปนี้ได้แล้วแหละนะ ต่อไปเราก็ใช้ปากกาสีดำตัดเส้นแหละ ซึ่ง 80% ของฟุตเทจในขั้นตอนนี้คือหัวเราบังไปโคตรจะเยอะเลยนะคะ เลยตัดลำดับภาพมาให้ดูคร่าวๆละกัน ก็คิดว่าทั้งหมดนี้น่าจะได้เห็นขั้นตอนการวาดรูปในสมุดสเก็ตของเราครบทุกขั้นตอนแล้วแหละเนาะ วันนี้ก็ถือว่าคอมพลีทละกันกับการวาดรูปแรกในสมุดสเก็ตเล่มใหม่นะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy คลิปนี้กันนะคะ ถ้าเกิดชอบก็กดไลค์ กด Sub กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย